อมกับเข้ามาสู่ช่อง DIY CIY ค่ะ Do it yourself Build it yourself Craft it yourself ทำเองสร้างเองในแบบฉบับของตัวเอง แล้วตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับซีรีส์ My Hands My Home โปรเจกต์บ้านๆที่เราจะเปลี่ยนบ้านทั้งหลังด้วยมือของเราเอง แล้วตอนนี้ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 6 ของ The Living Room แล้วนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาทำ Side Table หรือว่าโต๊ะข้างกันค่ะ เราอยากได้มาใช้กับโซฟาชุดนี้ที่เราเพิ่งทำเสร็จไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็เราคิดว่าถ้าเวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าดื่มกาแฟ หรือว่าทำคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะมีที่วาง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆไปทำไซด์เทเบิลกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือมูดบอร์ดห้องนั่งเล่นของเราที่เราฝันว่าอยากจะมีห้องนั่งเล่นสไตล์โมเดิร์นมินิมอลแบบในภาพและตอนนี้เก้าอี้โซฟาเดี่ยวของเรา2ตัวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำ C-shape side table สีไม้สลับเขียวตัวนี้กันค่ะ C-shape side table ที่เราจะทำในวันนี้เราได้อินสปิเรชันมาจากเว็บไซต์ gvawood.com เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะเรียบง่ายผลิตจากไม้โอ๊กเต็มแผ่นทั้ง3ด้านแล้วก็มีคานอยู่ตรงกลางแถมยังเป็น multifunctional side table ที่สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนสำหรับรูปลักษณ์เราคิดว่าเหมาะมากกับห้องนั่งเล่นในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่เรากำลังทำอยู่และที่สำคัญราคาของ side table ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ Retail price อยู่ที่ 234.08 US ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 7,256 บาท 48 สตางค์ในอัตราแลกเปลี่ยนที่ 31 บาทค่ะราคานี้ยังไม่รวมค่าชิปปิ้งนะคะเราเลยคิดว่าจะไปเสียตังค์ขนาดนั้นทำไมทำขึ้นมาใช้เองเลยดีกว่าค่ะนี่คือแผนงานที่เราจะทำไซด์เทเบิลของเราในครั้งนี้ค่ะเราได้ร่างแบบขนาดและสิ่งที่เราต้องทำตามสเต็ปไซด์เทเบิลของเราจะมีขนาดความยาวคูณความสูงอยู่ที่60เซนติเมตรและความกว้างอยู่ที่30เซนติเมตรค่ะโดยในครั้งนี้เราจะไม่ใช้สกรูในการยึดแต่จะเป็นการใส่ด้วยไม้แทนเพื่อให้ได้ลุคแบบต้นฉบับก็เลยต้องเนี๊ยบกันหน่อยค่ะโดยเราจะใส่ด้วยไม้แผ่นท็อปกับด้านข้างซ้ายขวาอย่างละ4จุดส่วนคานกับแผ่นท็อปอยู่ที่3จุดและคานกับด้านข้างอีกอย่างละ2จุดถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนี่เป็นเศษไม้เก่าที่เราซื้อแล้วก็เอามาทำตัวเตียงของเรานะคะแล้วก็เราก็ทิ้งไว้นานมากเลยค่ะเป็นปีๆนะมันก็เลยทำให้มีปลวกขึ้นแบบนี้นะคะหลายจุดนะก็ทั้งแผ่นเลยเศษที่เป็นแผ่นแบบนี้กับดูตรงนี้ก็โหปลวกขึ้นเกือบเต็มแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะใช้เศษที่ปลวกขึ้นตัวนี้ไปทำตัวไซด์เทเบิลนะคะหรือว่าโต๊ะข้างระหว่างโซฟาเดี่ยวที่เราทำขึ้น2ตัวนะคะก็เดี๋ยวเราเอาไปรีไซเคิลทำตัวนั้นกันนะคะจะได้ไม่เสียของเนาะก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะหลังจากที่เราได้เศษไม้มาแล้วเราก็นำมาตัดโดยการใช้เลื่อยวงเดือนสำหรับไม้แผ่นใหญ่เพื่อนๆอาจจะใช้โต๊ะเลื่อยสำหรับตัดไม้ก็ได้เช่นกันค่ะไม้ที่เรานำมาตัดในครั้งนี้เป็นไม้ยางพาราประสานซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปโดยเราก็จะหาส่วนที่ดีที่สุดหมายถึงส่วนที่ปลวกกินน้อยที่สุดเพื่อมาใช้งานเราได้ตัดทั้งหมด3แผ่นได้แก่ท็อปโต๊ะแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาค่ะเมื่อเลือกส่วนที่ดีที่สุดได้แล้วต่อจากนั้นเราก็นำเอาไปตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการคือมีความยาว60เซนติเมตรกว้าง30เซนติเมตรด้วยเลื่อยตัดองศาแบบสไลด์ค่ะการทำงานกับเครื่องมือไฟฟ้าเพื่อนๆควรสวมอุปกรณ์เซฟตี้เช่นถุงมือแว่นตาหน้ากากกันฝุ่นรองเท้าหุ้มส้นหรืออื่นๆเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและการบาดเจ็บค่ะพอดีในคลิปนี้เรายังไม่ได้หามาใช้งานเพื่อนๆอย่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะคะหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการนำมาปัดด้วยกระดาษทรายเริ่มต้นจาก 80-100 ในการขัดเสี้ยนไม้ขัดหยาบและตามด้วย 120-240 ในการขัดเตรียมผิวและขัดละเอียดค่ะ
เมื่อไม้พร้อมใช้งานแล้วก็นำมาเจาะรูเพื่อใส่เดือยไม้ โดยเราเริ่มเจาะจากแผ่นไม้ด้านซ้ายและขวาก่อน เพราะเป็นจุดที่เราจะเจาะบนแผ่นหน้าไม้ได้โดยตรง ซึ่งง่ายกว่าการเจาะที่สันไม้ค่ะ ในการเจาะสันไม้เราได้ใช้จิ๊กเจาะรูช่วยเจาะ ซึ่งเราซื้อของถูกมาจากแอปสีน้ำเงิน เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเคลื่อนตัวง่ายแล้วก็ไม่ตรง ถ้าเพื่อนๆเคยใช้อันไหนแล้วดี ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ หลังจากที่ได้เจาะรูไม้ครบทุกแผ่นแล้ว เราได้ทำการใส่กาวคานกลาง เพื่อประกบกับแผ่นท็อปบนก่อนที่จะนำมาหาตำแหน่งรูเจาะ ระหว่างคานกับด้านข้างซ้ายขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายค่ะ เราจะทำการ transfer ตัวที่เราเจาะไว้นะคะ เพื่อไปยังแผ่นไม้อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็เราจะใช้ตัวเทปกาวตัวนี้นะคะ แล้วก็แปะไปที่รูนะที่เราเจาะเราก็ทำเครื่องหมายไว้นะคะว่ามันอยู่จุดตรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไป transfer ใส่ไม้อีกแผ่นที่เราจะเจาะเดือยเข้าไปค่ะ ก็วิธีนี้มันก็ไม่ได้เป็นวิธีที่ฉลาดนักนะคะแต่ว่ามันก็ได้ผลนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีจิ๊กเจาะไม้เจาะใส่เดือยไม้เพื่อนๆใช้ตัวนั้นดีกว่านะคะก็คือจะแม่นยำมากกว่าแล้วก็มันจะง่ายกว่าแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีราคาแพงเนาะอันนี้ก็แบบบ้านๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากก็ใช้ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวเราจะ transfer ไปยังตำแหน่งที่เราจะเจาะนะคะโอเคหลังจากที่ได้ตำแหน่งที่จะเจาะลงบนเทปกาวแล้วเราได้ประกอบแผ่นไม้ทั้งหมดเข้าด้วยกันจากนั้นก็แปะเทปกาวอันใหม่ลงบนส่วนที่ยื่นเกินออกมาให้ติดอยู่กับแผ่นที่ต้องการเจาะเพียงเท่านี้เราก็จะได้ตำแหน่งการเจาะใส่เดือยไม้แบบคร่าวๆแล้วค่ะรอยเจาะของเราไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ยังมีเสี้ยนไม้ยกตัวขึ้นมาเราจึงใช้กระดาษทรายขัดเสี้ยนไม้ออกก่อนที่จะทำการประกอบไซส์เทเบิลของเรารอบสุดท้ายค่ะแผ่นแรกของเราด้านข้างแรกของเราติดไปแล้วนะคะมันก็โอเคเนาะเราก็มาวัดฉากว่ามันได้ฉากหรือเปล่าตอนนี้ก็ถือว่าฉากทั้งสองด้านแล้วนะคะตรงกลางก็ฉากอยู่นะคะตรงด้านสุดท้ายก็ฉากอยู่นะก็เดี๋ยวเราจะมาติดอีกด้านหนึ่งคือด้านนี้นะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มติดกันเลยค่ะก็ทำแบบเดิมนะคะเราก็จะหยอดตัวกาวลงไปในตัวรูที่เราเจาะให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดือยเราติดไปแล้วเนาะเราก็จะหยอดกาวเลยค่ะเมื่อทากาวและใส่เดือยไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำมาแคลมด้วยตัวจับยึดไม้อีกรอบเพื่อให้ไซส์เทเบิลของเราบีบเข้ากันอย่างแนบสนิทพร้อมกับการวัดฉากของโต๊ะเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งค่ะหลังจากที่กาวแห้งสนิทดีแล้วเรานำไซส์เทเบิลของเรามาลบมุมด้วยทริมเมอร์โดยเราได้ใช้ดอก R1/4 เพื่อความโค้งมนที่ลึกขึ้นความโค้งมนที่ได้จะมีค่าประมาณ 6.35 มิลลิเมตรค่ะเพื่อนๆ คะ ตอนนี้โต๊ะข้างของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะลงสีได้แล้วนะคะ เรามาดูใกล้ๆกันค่ะ ก็หลังจากที่เราทริมตัวขอบข้างให้มีความโค้งมนเราค่อนข้างที่จะพอใจนะคะ ครั้งนี้เราใช้ตัวทริมเมอร์ที่เป็นดอกค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็คือจะเป็น 1/4 นะคะ ตัวโค้งมนมันก็จะมีความโค้งมากกว่าถ้าเราใช้ 1/8 เนาะก็พอใจมากเลยการทำสีของเราก็ใช้ระบบเดิมนะคะเพื่อนๆเราก็คือจะท
โดยใช้ระบบแลกเกอร์แล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราคงจะเพิ่มสีให้มีลวดลายเข้าไปนิดนึงนะคะ โดยการใช้สีตัวที่เราเคยทาประตูห้องน้ำของเรามาทานะคะ เราอยากจะได้เป็นลายที่เป็นตัว stripe นะคะก็จะเป็นสีไม้สลับกับสีเขียวนะคะก็เดี๋ยวเราเริ่มทำสีของเรากันค่ะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการลงไม้ของเราด้วยเชลไดรเหมือนเดิมนะคะเพื่อป้องกันพวกปลวกนะคะก็เดี๋ยวเราลงตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปลงตัว sanding sealer ก็คือเป็น concealer เพื่อเพิ่ม condition ให้กับตัวไม้นะคะอันนี้เราก็ทาบางๆไปก่อนรอบนึงนะคะแล้วก็รอให้มันแห้งสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะหลังจากที่ตัวเชลไดรของเราที่ทาไม้ไปรอบแรกแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงตัวนี้ต่อนะคะที่เป็น sanding sealer นะคะผสมกับตัวทินเนอร์ของ TOA เบอร์ 71 นะคะก็อัตราส่วนก็จะเป็น1:1หรือว่า1:1.5 ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้กาพ่นนะคะก็เป็น1:2ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวเรามาผสมกันค่ะหลังจากที่เราทิ้งไว้ให้มันเข้ากันสักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็เอามาทานะคะเพื่อนๆทาลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราคิดว่าเราคงจะทาด้านนี้ก่อนดีกว่าทาทีละด้านนะคะSanding Sealer มีคุณสมบัติอุดเสี้ยนไม้ทำให้ผิวหน้าของชิ้นงานเรียบเนียนหลังจากแห้งแล้วควรใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดปัดรูปเบาๆ1 รอบก่อนลงแลกเกอร์ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะแลกเกอร์ด้านที่เราผสมก็เช่นเดิมนะคะเป็นสัดส่วน1:1หรือ1:1.5นะคะสำหรับการใช้แปรงทานะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทาตัวแลกเกอร์กันค่ะอันนี้คือที่เราผสมไปแล้วนะคะเราจะเริ่มทาชิ้นงานของเราเลยนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราทำสีระบบแลกเกอร์ตัวไซด์เทเบิลหรือว่าโต๊ะข้างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวว่าเราจะใช้ตัว painting tape นะคะหรือ masking tape นะคะเทปลงไปเพื่อที่เราจะทำลายให้มันเป็นลายทางหรือว่า stripe นะคะเป็นสีเขียวนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมามาร์กจุดเพื่อที่เราจะทำตัวเทปปิ้งกันนะคะก็หลังจากเมื่อวานนี้ที่เราติดตัวเทปไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้กระดาษทรายเบอร์0นะคะตัดตัวแลกเกอร์ที่เราเคลือบออกนิดนึงนะคะแล้วค่อยๆเดี๋ยวหลังจากปัดเสร็จเนี่ยเราก็จะลงพรามเมอร์นะคะเพื่อให้มันยึดเกาะได้ดีขึ้นนะคะก่อนที่จะลงสีจริงนะคะก็จะแค่ลูบๆนิดนึงเท่านั้นเองนะคะเ
มื่อปัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วเราได้ทำการลงพลัมเมอร์1 รอบหลังจากที่สีแห้งแล้วก็ลงสีจริงอีก2 รอบการทำสีของเราก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาถึงตอนนี้ก็คือตอนที่ตื่นเต้นที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือการแกะ masking tape ออกนั่นเองมาดูกันว่าลวดลายที่ได้จะคมกริบดีไหมเห็นแล้วตอนนี้รู้สึกโล่งใจเลยค่ะและนี่ก็คือรอยเทปที่เราแกะออกแล้วนะคะค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียบเลยทีเดียวเชียวค่อนข้างแฮปปี้เลยค่ะเพื่อนก็เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวน้ำมันนะคะมาทาในส่วนที่เป็นตรงไม้นะคะเพราะว่ามันจะมีกาวของเทปเนี่ยติดอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมันมาทาสัก 5-10 นาทีแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดออกนะคะก็จะเรียบร้อยนะคะสวยเลยทีเดียวเชียวน้ำมันที่ใช้ทาเราใช้เป็นน้ำมันพืชที่ใช้ทำอาหารเพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันมะกอกได้เช่นกันวิธีนี้สามารถกำจัดคราบกาวสติกเกอร์เทปใสที่มีคราบเหนียวบางๆได้แต่จะเหมาะกับไม้ที่เคลือบผิวแล้วเท่านั้นนะคะและนี่คือผลงานของเราในสัปดาห์นี้ค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะก็เราหวังว่าไซส์เทเบิลของเราในวีคนี้เพื่อนๆจะสามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ DIY แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะก็สำหรับวีคนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ Happy DIY ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย